บดินทร์เดชาอยู่ที่ไหนเลี่ยงเมืองนนท์คือเส้นทางระหว่างอะไรตัดอะไรกับไปทะลุอะไรอ๋อและสะพานบดินทร์เดชาคือตรงไหนสะพานบดินทร์เดชาสะพานอะไรไม่รู้ที่ลงท้ายด้วยบดินทร์นะครับโอ้ยแล้วไปบดินทร์เดชามาจากไหนแล้วเนี่ยนี่ถ้าไม่ใช่โรงเรียนบดินทร์เดชาสะพานเจษฎาบดินทร์สะพานมหาเจษฎาบดินทร์รับทราบครับท่านขออภัยครับที่เรียกชื่อผิดไม่เป็นไรถ้าผิดเรียกใหม่ได้เราก็จำใหม่ใช่ไหมล่ะไม่มีใครถูกตลอดหรอกถ้าถูกถ้าผิดก็แก้ใหม่ได้ไม่ได้เสียหายอะไรคุณตะโพเดลต้าชลีเดลต้าแกให้โฮเทลโฟใช่ไหมทราบแก้ไขเป็นโฮเทลโฟโฮเทลโฟเดลต้าชลีเดลต้าแจ้งเปิดสถานีเวลานี้สะพานมหาเจษฎาบดินทร์ถนนเลี่ยงเมืองนนท์QJ5 สวิงฟูลสเกลครับรับทราบครับไม่ค่อยได้เปิดสถานีครับก็เปิดบ่อยๆหน่อยรับสัญญาณท่านฟูลสเกลด้วยครับคุณพรชัยต่อพันหรือโฮเทลโฟเดลต้าชลีเดลต้าเขต4นะในเขต4จังหวัดอะไรเขต4ขอนแก่นครับอำเภออะไรแปลงน้อยหรือแวงน้อยอำเภอแวงน้อยหรือแปลงน้อยมันออกแองอ่ะแวงน้อยใช่ไหมครับแวงน้อยแถวชุมแพแวงน้อยแล้วมีแวงใหญ่ไหมมีครับมีแวงน้อยแวงใหญ่มันจาคีรีจังหวัดขอนแก่นรับทราบขอบคุณครับจังหวัดขอนแก่นพระธาตุขามแก่นเสียงแคนดอกคุณเสียงแคนดอกคูณศูนย์รวมผ้าไหมร่วมใจผูกเสี่ยวเที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ไดโนเสาร์สิรินธรขออภัยตัวเล็กแป๊บนึงพระธาตุขามแก่นเสียงแคนดอกคูณศูนย์รวมผ้าไหมร่วมใจผูกเสี่ยวเที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ไดโนเสาร์สิรินธรเน่สุดเท่เหรียญทองมวยโอลิมปิกมีมวยโอลิมปิกด้วยนะขอบคุณครับติดกับอำเภอบัวใหญ่ถ้าของอำเภอแวงน้อยก็แวงน้อยงามน้ำใจดีพ่อหมื่นศรีหลักเมืองลือเรื่องปลาบึงละหารตำนานเก่าหินภูถ้ำไหลลึกล้ำน้ำซับเย็นธรรมะเด่นหลวงปู่วรพจน์ทุ่งเขียวสดไร่นาสวนผส